Welcome สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับ EP นี้ก็มาอยู่กับพัดลมเสียนะครับเราจะมาหาลวดต่อลายวงจรนะครับจากเส้นลวดนะครับที่เอาไว้เหนี่ยวนำให้ตัวพัดลมเนี่ยเขาหมุนนะครับตัวนี้เขาพวกแบริ่งเขาชำรุดทรุดโทรมหมดแล้วนะครับแล้วก็มีเสียงดังนะครับตัวนี้ผมแกะออกมานะครับแกะออกมาเนี่ยสำหรับพัดลมเนี่ยนะครับแกนตัวเนี้ยนะครับเป็นแม่เหล็กนะเป็นแม่เหล็กถาวรเราสามารถที่จะนำแกนตัวเนี้ยนะครับไปทำงานทดลอง DIY นะครับหรือถ้าเราสามารถผ่าออกได้แล้วก็ทำให้มันแบนได้เนี่ยนะครับเอาไปติดกับฝาตู้เชลฟ์นะครับจะทำให้เขายึดติดดีนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับพัดลมตัวนี้คือเบ้ามันแตกหมดเลยนะครับเบ้าแตกแล้วก็ตัวนี้ยังสามารถทำงานได้แต่ว่าตัวเนี้ยผมจะยังไม่แกะเอาตัวทองแดงเขาหรอกนะยังนะครับเผื่อเอาไว้ทำอย่างอื่นได้นะครับสำหรับเส้นทองแดงเนี่ยเขาจะมีเส้นทองแดงอยู่นะครับเส้นทองแดงเหล่านี้นะครับเราเห็นเขาขดแบบเนี้ยถ้าเราจะนำไปต่อลายวงจรจริงๆเนี่ยสามารถต่อได้งานเป็นพันจ็อบเลย นะครับแค่พัดลมตัวเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะต่องานได้หลายจ็อบแล้วส่วนสมมุติว่าถ้าใครนะครับเป็นร้านซ่อมแบบผมเนี่ยนะครับก็อย่าเอาพัดลมเหล่านี้ไปทิ้งนะครับให้เอาเฉพาะทองแดงเนี่ยแยกออกมานะครับแล้วก็เอาขดสเตเตอร์เนี่ยไว้แยกเป็นโลหะนะขดสเตเตอร์เนี่ยเป็นแกนโลหะนะมันดูดแม่เหล็กอยู่เห็นไหมแต่ว่ามันจะไม่ดูดกับเหล็กนะครับเนี่ยแสดงว่าอันเนี้ยเป็นเหล็กนะครับเหล็กก็จะไม่ดูดเหล็กแต่เหล็กก็จะดูดกับแม่เหล็กนะครับเนี่ยนะโลหะหรือแกนเฟอร์ไรท์นะไม่แน่ใจแต่ตีไปว่าโลหะก็แล้วกันนะโลหะเนี่ยเราสามารถที่จะงัดตัวเนี้ยนะครับแล้วก็แยกไว้นะครับนำไปขายได้นะครับเป็นกิโลละหลายบาทเลยนะครับก็เป็นงานอดิเรกนะครับเป็นงานอดิเรกเป็นรายได้เสริมได้นะเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับแกะยังไงนะครับเราจะต้องแกะเอาแกนเนี่ยเขาออกมาก่อนนะครับแกะเอาแกนเนี่ยออกมาก่อนนะครับเนี่ยเขาจะมีขดเนี่ยครับแล้วก็เป็นสายไฟเหล่านี้เราเห็นเนี่ยเราอย่าไปทิ้งเด็ดขาดเลยนะสำหรับงานช่างนะครับผมไปต่องานเนี่ยได้หลายจ็อบมากนะครับโดยที่สายไฟพวกนี้ผมไม่ต้องซื้อเลยแม้กระทั่งนะครับเวลาเราทำงาน DIY เนี่ยนะครับ DIY สมมติว่าส่งครูนะครับส่งครูส่งอาจารย์เนี่ยเห็นไหมบางทีผมใช้สายไฟนะครับตัวนี้เป็นสายไฟจากการรีไซเคิลนะครับรีไซเคิลเนี่ยผมเอาสายแพรฮาร์ดดิสก์นะครับ IDE รุ่นเก่า80พินตัวนี้เป็นทองแดงที่ดีมากนะครับเป็นบริสุทธิ์มากนะเป็นทองแดงดั้งเดิมเลยซึ่งผมไม่เคยทิ้งเลยนะสายแพรเหล่านี้เวลาผมซ่อมคอมเนี่ยผมเก็บไว้เนี่ยเป็นหลายร้อยอันนะครับผมก็เก็บไว้ใช้งานนะครับแล้วก็ยังใช้อยู่บางวงจรเนี่ยผมก็ปอกสายตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ลอกพลาสติกออกแล้วก็ไปต่อลายวงจรนะครับอย่างเช่นในตัวพวกอินเวอร์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ใน UPS นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสมมติว่าเราจะต่อลายวงจรใน UPS เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเอาลอกมาสักเส้นหนึ่งก่อนนะครับลอกมาสักเส้นหนึ่งเนี่ยจากนั้นเราก็ปอกนะครับปอกสมมติว่าลวดเส้นเดียวเนี่ยมันนำกระแสได้น้อยถูกไหมเนี่ยอันนี้คือเราลอกมาแล้วนะครับลอกมาเหนียวมากเลยเห็นไหมเนี่ยเราไปซื้อเนี่ยก็20 เมตรเนี่ยก็เท่าไหร่40 บาทเลยนะ40 บาทก็เป็นตังค์นะครับลวดต่อลายวงจรเนี่ยผมจะไม่ได้ซื้อเลยนะผมใช้ลวด IDE นะตัวนี้นะครับอันนี้นำเสนอแนวทางเฉยนะบางท่านสะดวกซื้อก็ตามที่ซื้อเลยนะเนี่ย
สมมุติว่าเราจะไปทำขดที่เดินกระแสไฟในอินเวอร์เตอร์หรือไปเสริมลายเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาต่อกัน2อันแบบเนี้ยแล้วเราก็น้ำหมุนเกลียวนะครับหมุนเกลียวเนี่ยก็จะได้ความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ฝันเกลียวเขาเรียกว่าฝันเกลียวเนี่ยฝันเกลียวเนี่ยเราฝันเกลียวนะฝันเกลียวฝันเกลียวฝันเกลียวนะครับแล้วเราก็ไปแนบกับลายวงจรที่เราต้องการเดินวงจรแล้วเราก็บัดกีตะกั่วนะครับเขาก็จะอยู่แบบแน่นๆเลยเนี่ยเราฝันเกลียวให้เขาเราเรียกว่าการฝันเกลียวฝันเกลียวก็เหมือนกับการฝันได้นั่นแหละนะครับฝันอีกด้านหนึ่งเนี่ยอีกด้านนึงก็ฝันเกลียวฝันไปเรื่อยๆตัวนี้ผมก็เก็บไว้ใช้ได้เนี่ยฝันเกลียวนะครับมันก็จะเป็นเกลียวสวยงามแล้วมันก็จะแข็งแรงเพิ่มขึ้น2เท่านะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็ได้แล้วเราได้เส้นลวดแล้วเส้นลวดสำหรับงาน DIY นะครับแต่ว่าเส้นลวดที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์เนี่ยเขาไม่ได้อาบน้ำยามานะตัวนี้สามารถที่จะรัดวงจรได้เวลานำไปใช้เนี่ยเราจะต้องวัดค่านิดนึงสมมุตินะครับเวลาเราจะนำไปใช้เนี่ยเราจะเอาไปเดินเส้นวงจรเนี่ยเราจะได้รู้ว่าสายไฟเส้นไหนมันเป็นหุ้มฉนวนมาเราจะวัดยังไงนะครับเราก็วัดจากด้านใดด้านหนึ่งก็ได้อันนี้สังเกตว่ามันเชื่อมกันเลยโดยที่เรายังไม่ได้ขูดเลยแสดงว่าอันนี้มันเชื่อมกันหมดนะครับโดยที่เรายังไม่ได้ขูดแสดงว่ามันไม่เป็นฉนวนแสดงว่าเขาไม่ได้อาบน้ำยามาเพราะว่าเป็นสายไฟฮาร์ดไดรฟ์นะครับเขาก็เลยไม่ได้อาบน้ำยาเขาเลยใส่แพรแบบนี้เนี่ยสายแพรแบบเนี้ยนะครับผลิตมาเนี่ยตั้งแต่ยุค90นะยุค80 90เนี่ยใช้สายแบบนี้นะแล้วคิดดูว่าเทคโนโลยีตั้งแต่ยุค90นะที่ผลิตสายแบบนี้ได้นะคุณเนี่ยผมก็ได้สายแล้วนะสาย1สายตัวเนี้ยผมก็เอาไปไว้ต่อลายวงจรได้นะครับ ตัวนี้ก็คือบูทคอนเวอร์เตอร์ DIY ของผมนะครับเวลาผมเดินเส้นวงจรเนี่ยมันไม่ได้เห็นแต่ด้านบนที่เป็นสายแบบนั้นนะพวกนี้จะเป็นสายสัญญาณ power แล้วก็สัญญาณคาเกตแต่ว่ามันจะมีวงจรด้านล่างอีกที่เราใช้ขาตัวต้านทานหรือลวดแบบนี้นะครับเดินเส้นวงจรนะครับก็มีเยอะเลยแล้วผมก็ไม่ต้องไปซื้อด้วยอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมได้ใช้แน่นะครับเจ้าสายที่อยู่ในเนี้ยเขาจะเป็นสายขนาดเล็กนะครับสายขนาดเล็กมากสายขนาดเล็กเนี่ยเราจะเอาไปต่อวงจรที่เป็นสายไฟกระแสสูงไม่ได้นะจะต่อได้ในกรณีไหนนะครับเราต้องดูขนาดสายก่อนนะครับอาจจะเป็นสายไฟที่เดินเข้า IC ได้นะฮะเดินเข้า IC ได้นะเพราะว่าเขากินในระดับมิลลิแอมเนี่ยแต่ถ้าเราเอาไปต่อกับชุดเมนนะครับไปใส่ชุดเมนเลยแบบไลน์ไฟ19อย่างเงี้ย19โวลต์เป็นชุดเมนนะครับสายไฟเล็กๆเนี่ยจะไม่ได้นะครับจะต้องเป็นจุดที่พูอัพพูดาวเท่านั้นเวลาเราสังเกตมันจะมีขดลวดนะครับที่ออกมาเห็นไหมมันจะลงที่ขาเลยนะครับมันจะลงที่ขาเราก็หาดูว่าเส้นไหนที่มันอยู่รอบนอกสุดนะครับเส้นไหนที่อยู่รอบนอกสุดเราก็ดึงเส้นนั้นขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะได้สายที่ยาวมากได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ทองแดงบริสุทธิ์สวยๆเลยนะเนี่ยนะครับเนี่ยพวกนี้จะอาบน้ำยามานะคอยดูนะเวลาอาบน้ำยามาเนี่ยเราจะวัดไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นต่อกันนะครับเวลาเราจะเอาไปใช้เนี่ยเราจะต้องขูดนะครับขูดนะเดี๋ยวผมลองขูดดูว่าเขาเหนียวไหมถ้าเกิดเขาเหนียวเขาจะต้องทนแรงใบคัตเตอร์ได้ถ้าเกิดเหนียวนี่แจ๋วเลยนะโอ้เหนียวนะเหนียวเหนียวมากนะครับขนาดคัตเตอร์คมเนี่ยยังขูดไม่ขาดเลยเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเวลาเราจะเอาไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเวลาเราขูดแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นฉนวนแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมได้แล้วผมก็จะเอาสายเหล่านี้แหละขดนะครับขดออกมานะครับแล้วผมก็จะขดใส่อะไรที่เป็นม้วนๆไว้นะครับเนี่ยออกคู่เลยนะครับตอนที่เขาพันเนี่ยเขาใช้โรบอทนะเขาใช้โรบอทเครื่องจักรเนี่ยได้ยาวมากเลยไหมเนี่ยยาวแบบจิ๊ดเลยนะครับเราได้แล้วนะครับแค่นี้แหละนะครับคลิปนี้
ผมจะเอาแค่อันเดียวเท่านั้นแหละนะครับแล้วก็ไว้ต่อพวกลายเส้นวงจรในสมาร์ทโฟนลายวงจรสัญญาณ Data อะไรอย่างเงี้ยนะสัญญาณ pull up pull down นะครับไม่ได้เป็นสัญญาณที่กระแสสูงนะครับเป็นสัญญาณ pull up pull down ก็ประมาณสัก100 มิลลิแอมป์เนี่ยน่าจะได้นะครับเดี๋ยวผมม้วนก่อนนะครับเดี๋ยวให้เสร็จเดี๋ยวก็จะไปทดสอบว่าเขาจะรับกระแสสูงสุดได้เท่าไหร่เวลากระแสลากนะเราจะทดสอบที่แรงดัน12โวลต์สักเท่าไหร่สักกี่มิลลิแอมป์ดี12โวลต์สัก100มิลลิแอมป์นะครับแค่พัดลมแค่อันเดียวเนี่ยเราก็ไปต่อลายวงจรได้มากแล้วแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขนะภายใต้เงื่อนไขคือกระแสจะต้องไม่เกินค่าทองแดงที่เขาทนได้นะครับถ้ากระแสผ่านสูงเขาจะร้อนและขาดได้เพราะว่าเส้นเขาเล็กจะต้องเป็นกระแสที่เป็นตัวทานพวกพูดาวนะครับความยาวของขดหนึ่งเนี่ยคือ3 เมตรครึ่งเลยครับ3 เมตรครึ่งเลยนะแต่ว่า3 เมตรครึ่งเนี่ยเขาเหมือนจะมีอยู่2ขดด้วยกันผมก็ได้ลอกออกมา2ขดนะครับ2ขดนะแค่นี้ก็พอใช้แล้วนะครับส่วนตัวนี้ก็เก็บเอาไว้นะครับเอาไว้ใช้ในอีกได้อีกหลายๆงานนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราลองเอา2ขดนี้ไปใช้งานก่อนนะครับแหล่งที่มาของขดลวดอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ควรละเลยนะจะได้ไม่ต้องซื้อนะครับนั่นก็คือสายไฟฮาร์ดไดรฟ์นะครับสายไฟฮาร์ดไดรฟ์เนี่ยเหนียวมากนะครับแล้วเวลาที่เรานำมาขดฟันกันแบบนี้นะครับนำมาขดควยกันเกลียวกันเนี่ยเขาก็จะเพิ่มความแข็งแรงนะครับเพิ่มความแข็งแรงได้แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเดินเส้นวงจรนะครับที่เราไม่ได้ที่จะมาจัดระเบียบนะครับเราอย่าไปเอาปอกออกนะเราต้องมีฉนวนให้เขาด้วยก็เป็นแบบนั้นนะก็ถือว่าเป็นการใช้ของที่มีให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ลวดต่อลายวงจรเนี่ยยังมาได้จากเศษซากสายไฟ power เก่าๆนะครับแบบนี้นะครับก็เอาไปไว้ต่อลายวงจรได้สำหรับทำงานแบบนี้นะงานทดลอง DIY นะงานทำโปรเจกต์โปรเจกต์ทำวงจรอิเล็กทรอนิกส์ส่งคุณครูนะครับก็สามารถใช้ลวดเหล่านี้ก็ได้นะครับเนี่ยพวกสายไฟเก่าๆเสียๆเนี่ยนะครับเราก็เก็บนำมาไว้ใช้งานนะครับใส่ถุงคัดแยกไว้นะครับเนี่ยจากขดแกนเฟอร์ไรท์เนี่ยนะครับแกนเหนี่ยวนำเนี่ยนะครับขดพวกนี้ก็ได้ประมาณ30เซนแล้วนะครับ30เซนนะครับเอาไว้ต่อลายวงจรได้อีกลายวงจรเลยนะครับเนี่ยสายไฟพวกนี้จาก power เก่าๆที่มันไหม้มันซ่อมไม่ได้มันไม่คุ้มแล้วเนี่ยนี่ยังรวมไปถึงขดลวดที่อยู่ในแกนหม้อแปลงนะครับเนี่ยได้อีกมากมายเลยนะครับแม้กระทั่งสายไฟเก่าๆนะครับเนี่ยอย่างสายไฟบ้านอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งจากสายไฟคอมพิวเตอร์ที่มันขาดในเนี่ยนะข้างในเนี่ยนะก็เป็นทองแดงที่ดีนะครับเราก็สามารถนำมาไว้ต่อลายวงจรได้เนี่ยเห็นไหมแกน L ผมก็เอามานะครับยังใช้ไม่หมดเลยคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าน่าจะได้ไอเดียนะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้แล้วก็เก็บสะสมนะครับถ้าใครว่างก็ลอกออกไปขายก็ได้เนี่ยแยกชิ้นส่วนพัดลมเหล่านี้นะครับแล้วก็เก็บไว้เป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็ถ้ามันเยอะจริงๆก็เอาไปขายนะครับก็จะได้ตังค์นะครับแต่ประมาณนี้นี่ทองแดงนะนี่ทองแดงบริสุทธิ์เลยจากฮาร์ดไดรฟ์เก่านะครับโอ้โหเล็กได้ใจนะครับอันนี้คือสายไฟฮาร์ดไดรฟ์นะโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ